สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีเชื่อมต่อใช้งานรีเลย์กระแสสูงนะครับหรือว่า High Power Relay ก็เป็นรีเลย์ที่วางขายทั่วไปในท้องตลาดแล้วก็ใช้งานง่ายครับมีทั้งหมด4ขานะครับเป็นขั้ว2ชุดสังเกตดูขั้วด้านหน้าก็คือเป็นรีเลย์กระแสสูงเอาไว้สัมผัสไว้แตะกันโดยแม่เหล็กนะครับแตะสนิททำให้กระแสวิ่งผ่านได้ดีแล้วก็ขาใหญ่ด้วยนะครับสามารถรองรับได้ตามนี้100แอมป์นะครับ12โวลต์100แอมป์สำหรับตัวนี้นะครับข้างในดีไซน์ก็เป็นขดลวดใหญ่ๆนะครับวิธีการใช้งานก็เชื่อมต่อสาย2ขั้วนะครับก็คือสายใหญ่ที่ผมเชื่อมต่อมาใช้งานสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวนำกระแสสูงขั้วบวกขั้วลบต่อมาใช้งานผมให้ขั้วบวกวิ่งผ่านนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานเนี่ยรีเลย์สัมผัสกันกระแสจะวิ่งผ่านหา2ขั้วนี้ส่วนขั้วลบก็วิ่งผ่านไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมาใช้งานตามนี้ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับจริงๆแล้วกระแสจะวิ่งมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปลายทางของคุณว่าคุณต่อกับอุปกรณ์แบบไหนต่อกับอะแดปเตอร์ตัวแปลงไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอื่นก็แล้วแต่นะครับกระแสวิ่งผ่านสายไฟคู่นี้นะครับต้องเพียงพอนะคุณต้องออกแบบให้สายไฟรองรับได้ผมตั้งใจจะเอามานำไฟ10แอมป์ผมก็ใช้สายไฟเส้นใหญ่หน่อยเพราะว่าใช้สายไฟเส้นเล็กเนี่ยมันร้อนแล้วมันจะละลายนะครับสัมผัสได้นะครับผมตั้งใจจะเอามาใช้กับวงจรต่ำตัดเต็มต่อตัวนี้โดยที่ถ้าเกิดโวลต์เป็น12โวลต์หรือต่ำกว่า12โวลต์ให้ตัดนะครับรีเลย์ตัวนี้จะไม่สัมผัสกันก็คือการจ่ายกระแสหยุดแต่ถ้าเกิดว่าโวลต์อัพขึ้นไปถึง 13.1 นะครับตัวนี้เขาจะรับไฟมาจากจุดเดียวกันตัวนี้จ่ายกระแสไฟได้สูงแล้วผมแท็บออกมาสายคู่นี้ต่อออกมาจาก2เส้นนี่นะครับก็บวกลบเพื่อมาจ่ายไฟให้กับวงจรตัวนี้ฉะนั้นวงจรตัวนี้จะรับความต่างศักย์จากเส้นใหญ่เส้นคู่นี้แหละนะครับพอความต่างศักย์เพิ่มขึ้นเป็น 13.1 เขาก็จะจ่ายไฟเปิดและจ่ายไฟมาให้2ขาเล็กตัวนี้ขาเล็กตัวนี้เป็นขาเปิดปิดนะครับถ้ากระแสไฟวิ่งผ่าน2ขามีไฟเขาจะเปิดให้รีเลย์สัมผัสกันแล้วจ่ายไฟออกมาทางเส้นใหญ่นี่คือหน้าที่หลักของรีเลย์นะครับเอาไว้จ่ายกระแสไฟให้ไดสตาร์ทรถยนต์เป็นรีเลย์สตาร์ทก็ได้รีเลย์จ่ายไฟอย่างอื่นก็ได้นะครับเราจะเปิดปิดไฟสายคู่เล็กเส้นนี้เปิดปิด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 เพื่อที่จะให้รีเลย์เปิดปิดสัมผัสเพื่อที่จะนำกระแสสูงนั่นเองนะครับเราจะใช้ไฟกระแสต่ำเพื่อมาทริกเกอร์ให้เปิดปิดจ่ายไฟกระแสสูงนะครับตัวนี้สังเกตดูผมใช้วงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับโดยหลักการอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าเกิดโวลต์ต่ำกว่า12ให้หยุดการจ่ายไฟตัวนี้เขาก็จะไม่จ่ายไฟออกเขาก็จะปิดรีเลย์ไปด้วยนะครับแล้วพอโวลต์สูงขึ้นเหมือนมีแบตเตอรี่นั่นเองเขาก็จะเปิดพอจ่ายไฟมาทางนี้เขาก็จ่ายไฟมาถึงขั้วนี้แล้วรีเลย์ก็จะทำงานสัมผัสกันไฟวิ่งเข้าวงจรกระแสสูงวิ่งผ่านมาหาหลอดไฟนี่คือวงจรทดสอบผมจะเอาวงจรนี้ไปเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์เพื่อถ่ายเทประจุจากแบตก้อนหนึ่งที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตไปหาลิเธียมไอออนผ่านอะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งมันวิ่งประมาณ10แอมป์นะครับ10แอมป์ซึ่งกระแสสูงมากสายต้องใหญ่แล้วก็การสัมผัสเนี่ยจะต้องแน่นนะครับตัวนี้ก็ได้100แอมป์นี่เหลือเฟือผมต้องการแค่10แอมป์นะครับโดยหลักการก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยเครื่อง DC Power Supply เครื่องนี้ตอนนี้เป็น 12.27 โวลต์นะครับแล้วผมก็จะทดสอบให้ดูว่าหลักการทำงานเป็นยังไงให้เข้าใจง่ายๆนะครับโอเคตอนนี้ไฟวิ่งมาแล้วนะครับผมจะจ่ายกระแสไม่สูงนะจ่ายกระแสแค่ประมาณ2แอมป์แค่นั้นเองนะครับจริงๆสามารถรับได้ถึง10แอมป์แต่ถ้าเกิดต้องการให้กระแสไฟวิ่งมากกว่านี้คุณจะต้องอัพทั้งสายไฟแล้วก็อัพขั้วอื่นๆไปด้วยนะครับโดยที่รีเลย์ตรงนี้ได้100แอมป์อยู่แล้วนะครับผมก็จะปรับกระแสไฟขึ้นนิดนึงนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วผมจะเริ่มทำงานโดยการจ่ายกระแสครับพอกดตรงนี้ระบบก็จะเปิดขึ้นมานะครับถ้าผมลดลงต่ำกว่า12นะครับดูโวลต์นะลดลงไปเรื่อยๆนะครับโอเคต่ำกว่า12 11.9 ระบบตัดวงจรที่เป็นขดลวดในรีเลย์ตัดเขาไม่จ่ายกระแสมาไฟดับนะครับหลักการก็เป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 13.1 ตามหลักการของวงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับผมตั้งไว้แบบนี้ตัด12
ต่อเพิ่มขึ้นอีก1ก็เป็น13บวก 0.1 ก็เป็น 13.1 นะครับเรามาเริ่มกันอีกทีนะโอเคปรับโวลต์ละเอียดครับโอเคได้ยินเสียงป๊อกไหมครับเสียงป๊อกนี่ก็คือเป็นเสียงของรีเลย์นะครับรีเลย์ขดลวดใหญ่เอาใหม่นะเป็น13ครับโอเคประมาณนี้ก่อนนะ13ยังไม่ต่อนะครับไฟยังไม่ติดนะแล้วถ้าเกิดเป็น 13.1 เมื่อไหร่เขาจะจ่ายไฟมาทางพอร์ตนี้เพื่อไปทริกเกอร์ขั้วเล็กก็ไปทำให้แม่เหล็กดึงหน้าสัมผัสที่เป็นขดลวดข้างในแตะกันทำให้ไฟเส้นใหญ่วิ่งมาแล้วจ่ายไฟให้กับหลอดไฟนะครับผมปรับโวลต์ละเอียดนิดนึงโอเค 13.1 ครับเขาแตะแล้วนี่นะครับพอแตะรอบนึงแล้วเขาก็รอโวลต์ลดลงนะครับถ้าเกิดโวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็ทำงานตลอดครับแต่ถ้าเกิดโวลต์ลดลงเมื่อไหร่ต่ำกว่า12เขาจะตัดไฟนะครับตอนนี้ไฟจ่ายออกจากพอร์ตนี้อยู่มาทริกเกอร์ให้แม่เหล็กนี้ทำงานมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือหลักการของ High Power Relay หรือ Relay ทั่วไปที่เขาใช้กับกระแสสูงเขาใช้กระแสเล็กๆแต่โวลต์เท่ากันนะครับโวลต์เท่ากันหรือไม่ก็ได้นะขึ้นอยู่กับโวลต์ตัวนี้ว่าต้องการเท่าไหร่ผมก็ใช้โวลต์ตัวนี้แหละเพื่อที่จะใช้โวลต์เดียวกันเพื่อให้รองรับทั้งหมดนะครับนี่คือหลักการเพราะว่าผมต้องการจะทำเป็นวงจรต่ำตัดเต็มต่อผมเคยเอาวงจรตัวนี้จ่ายกระแสสูงแล้วมันไม่ไหวมันร้อนถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าสามารถรองรับได้20แอมป์ก็ตามนะครับแล้วมันร้อนจริงๆนะเพราะว่าสายไฟหรือวงจรพวกนี้ไม่ได้แล้วก็รีเลย์ตัวนี้สีดำๆทั้งล่างเนี่ยมันรับไม่ไหวผมก็เลยต้องใช้รีเลย์ตัวใหญ่นะครับนี่คือวิธีการเชื่อมต่อ High Power Relay นะครับถ้าเกิดว่าเราลดโวลต์ลงเขาก็จะตัดทุกอย่างก็หยุดโดยที่คราวนี้มาดูตรงนี้ไม่ได้จ่ายกระแสไฟสูงอะไรไม่ร้อนเลยครับตัวรับกระแสสูงก็ออกมาเพื่อรับกระแสสูงอยู่แล้วนะครับการออกแบบค่อนข้างดีไม่ร้อนเลยนะครับโอเคตัวนี้ก็เป็นหางปลาตัวใหญ่เหมือนเวลาที่เราใช้กับโซลาร์เซลล์กระแสสูงเลยครับทุกอย่างโอเคเพอร์เฟกต์ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อใช้กับการถ่ายเทประจุจากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตไปยังลิเธียมไอออนนะครับซึ่งโวลต์มันต่างกันผมต้องใช้อะแดปเตอร์ด้วยนะครับก็มาสั้นๆมีเท่านี้อันนี้เป็นวิธีการเชื่อมต่อ High Power Relay เป็นหลักการสำหรับการเข้าใจง่ายๆนะครับก็ลองเอาไปต่อใช้ดูเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นคนที่ทำด้านไอทีอยู่แล้วน่าจะเข้าใจแต่สำหรับมือใหม่ก็น่าจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นกับคลิปนี้นะครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ